ครับสวัสดีพี่เพื่อนๆนักตกปลาทุกคนครับนี่ช่องโกนิฟังก็พาไปตกปลาเหมือนเดิมครับยังไม่ได้เจอกันนานครับผมช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้ทำคลิปครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปตกบ่อเมาครับอยู่ที่แถวบ้านผมเองครับอยู่ที่บ่อแสงทองครับอำเภอบ้านไผ่ครับนี่ครับจังหวัดขอนแก่นครับค่าคันก็ประมาณ300ครับผมเป็นเปิดบุฟเฟ่นะครับเดี๋ยววันนี้มันมาลองเทสเหยื่อใหม่ด้วยครับเหยื่อผมผสมใหม่ครับว่าวันนี้จะมีผลตอบรับจากปลาได้ดีแค่ไหนครับว่าปลาจะกินดีแค่ไหนเดี๋ยววันนี้มาลุยกันมาดูกันครับว่าสูตรนี้จะใช้ได้ไหมครับนี่ครับแล้วก็นี่ก็จะถึงทางเข้าบ่อแล้วครับบ่อแสงทองก็จะขี่นี่ถึงนี่ครับถ้าใครอยู่แถวๆนี้ก็จะรู้ครับนี่ครับทางเข้าบ่อก็ขี่เข้าไปอีกนิดหน่อยครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปเป็นบ่อเปิดให้ใหม่ครับยังไม่ถึงปีครับนี่ครับเปิดให้เปิดตกปลาเปิดใหม่มาระยะหนึ่งแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าบ่อเลยครับเดี๋ยวว่าวันนี้จะมีผลงานกี่ตัวปลาตอบสนองดีไหมเหยื่อสูตรใหม่ครับโอเคครับนี่ครับตอนนี้ผมก็มาถึงบ่อแล้วครับนี่ครับบ่อแสงทองนะครับแต่แปลกครับวันนี้ครับเกิดไป7 โมงแล้วครับยังไม่มีคนมาครับไม่มีคนมาตกครับนี่ครับทางบ่อเปิดบุฟเฟ่300นะครับแต่ยังไม่มีคนมาครับนี่ครับไม่มีคนมาเลยครับ หรือว่าวันนี้ผมจะเหมาคนเดียวครับ ไม่มีคู่แข่งเลยครับหรือว่าผมจะมาตกคนเดียวนี่ครับแปลกครับยังไม่มีคนมาเลยครับจะเป็นยังไงครับนี่ได้มาแล้วก็ต้องลุยครับ300ตกคนเดียวก็ได้ครับอาจจะเงาหน่อยครับเดี๋ยวมาดูครับว่าจะเป็นยังไงจะมีผลงานไหมวันนี้ลุยครับสู้ๆครับเราก็มาผสมเหยื่อกันเลยครับนี่ครับเหยื่อผมเป็นเหยื่อที่ผมผสมเองครับสูตรผมเองครับสูตรพี่บอก ครับ4ตอนแรกก็ตักเยอะหน่อยนะครับตัก4 ถ้วยเล็กเผื่ออ่อยครับน้ำ1 ถ้วยครับไม่มีหัวเชื้ออะไรเลยครับนี่ครับสูตรผมคือใต้ตัวเลยครับนี่ครับสูตรมาในถังเดียวเลยครับไม่มีหัวเชื้อมาผ่าอะไรเลยครับก็โอเคแล้วนะครับนี่น้ำตรงนี้ไม่ค่อยลึกครับผมก็จะเป็นทำให้เหยียบฝุ่นหน่อยครับแล้วก็เอาไปปั้นนวดนิ่มก้อนหนึ่งครับโอเคครับผมเราไปลุยกันครับ
มันจังหาโฟกัสกล้องตัวนี้ยังไม่เจอเลยครับปลาจะกินอีกแล้วเมื่อกี้ตัวนินตัวแรกผมลืมกดถ่ายครับโอ้เสียดายเดี๋ยวหาตัวนี้ไซโบเลยเมื่อกี้ครับตัวแรกปลานินต้นทอที่จมสวยๆเมื่อกี้มาครับอุ้ยหลุดหลุดครับเมื่อกี้โอ้ยไม่ได้นะเต็มปลาครับยังมย่อมครับโอ้ไซโบตัวนี้โอ้แรงดีขนาดครับตัวนี้เอาครับเรียบร้อยนินตัวที่สองครับโอ้ไซส์โล4 โล 5ได้ครับนี่เต็มปากครับครับดูปลานินครับโล4 โล 5ได้ครับ
เอาเขากับน้ำนี่นะครับในกี่ตัวแล้ว ได้2 ตัวเยี่ยมครับเยี่ยม ปลาโบโบทั้งนั้นมีซกแบนนะครับใส่ประมาณเท่าไหร่มีซกแล้วครับ มีซกอีดีไม่ก็ดิเสียดายเนาะเบิ่งเอาออกว่าได้ เราไม่ให้คนตกออกแล้วมันลงเห็นอย่างนี้ แล้วว่าตัวกระติดหนาบ้างครับตัวกระติดหนาบ่
แห้งดีตั้งหากโอ้ยอีสกปลายีสกปลายีสกเราว่าเราปล่อยมันขึ้นนี่ครับยีสกเป็นปลาตายเบื่อครับ ปลาตายเบี่ยออกไม่ได้โอเคโอ้ยกี่ซุกวะโอ้ยตาสวัสดีครับโอ้ย มาพูดเดียวไม่พูดซอยเห็นไหม มาใส่แล้วครับ มัดกันหน้า ก็ได้ครับเพื่อกันกินพอดีปลายีสก ออกไปอย่าง เขาว่าเนี่ยปลายีสกเพิ่นไปออกเพิ่นไปเอาปลายีสก มันก็ตายคือเก่าตัว มันบ่ตายแต่ว่าเราปล่อยมันเอา ปากมันขาดแล้วมันก็ตายซ้อนแล้วเว้ย ขอเรา แท่งมันยังใส่ ครับถึงเวลากลับบ้านแล้วครับ ส่งงานครับผมนี่ครับส่งงานปลาวันนี้ครับงานเทสเหยื่อโกดิ้งฝังครับผมปลานิ่นใส่ปลาบัวข้างนั้นครับโลอัพครับดูครับครับผลงานเหยื่อที่ผมผสมใหม่ครับนี่ครับสูตรของตัวเองครับสูตรพี่บอกปลานินครับโบโบบ่อแสงทองครับบุฟเฟ่คันละ300ครับถือว่าคุ้มครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ก็เอาไปขายครับนี่ครับไปขายเอาค่ากันคืนครับ นี่ครับยอดถือว่าผ่านครับเหยื่อสูตรนี้ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโกริมฝังครับผมครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม